นิทรรศการ Silent Dialogue Inner Minds Outer Souls Through Watercolor and Photography ว่าน ฉันทวิราชวงศ์วันนี้วันที่ 20 สิงหาคม 2021 เวลา 4:45 นาทีสถานที่โต๊ะทำงานที่บ้านเราเป็นนักวางแผนเมืองแล้วก็นักวิจัยด้านสังคมเมืองในมิติต่างๆเรามีโอกาสได้เดินทางไปในที่ต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นทั้งเพื่อไปเที่ยวหรือไปทำงานหรือว่าไปทำงานวิจัยหรือว่าไปทำโครงการต่างๆซึ่งทุกๆครั้งที่เราได้เดินทางเนี่ยเราก็มักจะเอากล้องติดตัวไปด้วยเสมอการถ่ายภาพของเราเนี่ยเป็นเหมือนการละเล่นที่จริงจังเป็น serious play ของเราที่มันทำให้เราจับจ้องกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราอย่างสังเกตการณ์มากขึ้นมันเป็นการถ่ายทอดความคล้ายแล้วก็ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมทั้งทางธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่คนเป็นคนสร้างขึ้นแล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนในสังคมจากพื้นที่ต่างๆทั่วโลกที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเป็นสถาปนิกมาก่อนแล้วเราก็เคยสนใจการถ่ายภาพผ่านสายตาของสถาปนิกเราสนใจการถ่ายภาพเพราะว่ามันเป็นการมองผ่านสภาพแวดล้อม3มิติด้วยสายตาของเราเนี่ยแต่ว่าพอมันถูกถ่ายผ่านกล้องเข้ามาผ่านเลนส์มันกลายมาเป็นเหลือเป็นกราฟิก2มิติแต่ว่าพอเราได้เริ่มออกเดินทางในพื้นที่ทางธรรมชาติมากขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มเห็นธรรมชาติในมุมที่เปลี่ยนไปแต่ว่าเราก็ยังคงการวางองค์ประกอบในภาพที่มันยังเน้นความนิ่งของความเป็นกราฟิกอยู่ที่ผ่านมาก็เห็นว่าความสนใจของเราหรือว่าภาพถ่ายที่เราถ่ายเนี่ยมันเริ่มโอนเอียงออกจากอาคารหรือว่าบริบทเมืองแล้วก็ไปเน้นถึงมิติของคนมิติของธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆในปี 2021 ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยเพราะว่าสถานการณ์โควิดในมุมนึงมันก็เลยทำให้เราโหยหาธรรมชาติมากๆแล้วมันไม่ใช่แค่การโหยหาธรรมชาติแค่เพื่อเราไปดูแต่ว่าเราก็เริ่มสนใจประเด็นทางธรรมชาติมากขึ้นเพราะว่าในปัจจุบันทั้งโลกก็มีเรื่องของ climate change แล้วก็มลภาวะทางสิ่งแวดล้อมในมิติต่างๆจากประสบการณ์ที่เราได้ไปเห็นความเหมือนแล้วก็ความต่างของธรรมชาติทั่วโลกเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของโลกนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของโลกนี้มันมีความเป็น one world หรือว่าเป็นระบบนิเวศที่ทุกสิ่งมีชีวิตทุกส่วนทุกวัตถุปัจจัยมันเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันเสมอมีความเป็น interconnectedness ของสิ่งต่างๆเสมอฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วในปีนี้มันก็เลยเป็นปีที่เหมาะสมกับการทำงานนิทรรศการอันนี้ออกมาสำหรับตัวเราเองด้วยเพราะว่ามันช่วยสะท้อนอีกมุมหนึ่งของความสนใจของเราที่เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสถ่ายทอดมันผ่านงานในมิติอื่นๆของเรามากนักงานนิทรรศการนี้มันมีที่มายังไงก็จริงๆแล้วเรากับนาวินเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็เราไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยกับนาวินลึกๆมากนักแต่ว่าเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอกันมากขึ้นก็เลยเริ่มคุยกันแล้วก็เริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนาวินกับเรามีปรัชญาในการใช้ชีวิตแล้วก็การผลิตศิลปะค่อนข้างคล้ายคลึงกันแล้วก็ไปในทิศทางใกล้ๆกันก็คือว่าจริงๆแล้วเหมือนทั้งเราแล้วก็นาวินเนี่ยเห็นธรรมชาติเป็นสิ่งที่หล่อหลอมจิตใจของเราทั้งคู่โดยของนาวินเนี่ยมันอาจจะผ่านกระบวนการของสีน้ำวัตถุดิบที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสีน้ำที่มาเป็นส่วนหนึ่งของการที่ให้สีนั้นเนี่ยมันกระจายไปแล้วก็ตัวกระดาษเองที่ทั้ง3มิติของวัตถุดิบของนาวินเนี่ยมันล้วนมาจากธรรมชาติทั้งนั้นธรรมชาติสำหรับเรามันเป็นการเข้าไปอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติสิ่งแวดล้อมธรรมชาติที่มันรายล้อมตัวเราในทุกๆครั้งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกถึงความสำคัญของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกอ่อนน้อมถ่อมตัวกับความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาถ้าเราอยู่ในเมืองเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของมันเท่าไหร่นักเวลาเราไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ย
มันกลับทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีอำนาจเราไม่ได้มีความยิ่งใหญ่ใดๆเลยธรรมชาติเนี่ยจริงๆแล้วมันมีพลังมหาศาลที่กำลังขับเคลื่อนโลกของเราอยู่ฉะนั้นเนี่ย approach ของเราต่อความเข้าใจธรรมชาติเนี่ยมันเลยเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกสะท้อนว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยแหละเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไม่ใช่ธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของเราชอบบอกอะไรผ่านผลงานแล้วก็ผลงานเนี่ยสะท้อนตัวเราไหมจริงๆเราคิดว่าผลงานสะท้อนตัวเรามากๆเลยนะคือเราเป็นคนที่ชอบเห็นทั้งรายละเอียดแล้วก็เห็นทั้งภาพกว้างภาพถ่ายของเราบางภาพเนี่ยเกิดจากการซูมเข้าไปในพื้นที่เล็กๆพื้นที่หนึ่งที่เราเห็นว่ามันน่าสนใจแต่บางภาพเนี่ยก็เกิดจากการที่เราเห็นภาพใหญ่จากความเวิ้งว้างในสเปซต่างๆที่ธรรมชาติให้เรากลับมามันจะมีคำพูดเสมอว่ารูปหนึ่งเนี่ยสามารถบอกได้เป็นพันคำแต่สำหรับเราเนี่ยเราชอบรูปที่เราไม่สามารถหาคำมาอธิบายได้เลยมันมักจะเป็นรูปที่ทำให้เกิดความเงียบทำให้เราได้คิดแล้วก็อยู่กับตัวเองเหมือนมันเป็นความเงียบที่ไม่เหงาแล้วก็ไม่อึดอัดมันเป็นความเงียบในใจที่ผ่อนคลายแล้วก็อ่อนโยนเราชอบรูปที่ทำให้เรารู้สึกถึงความอ่อนโยนท่ามกลางความเงียบนั้นๆงานนิทรรศการอันนี้จริงๆก็เป็นส่วนสำคัญที่เราอยากถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละมันอาจจะไม่ได้เป็นความรู้สึกที่บวกแบบดีใจเสมอไปแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นลึกๆในใจว่าเราถูกโอบล้อมด้วยธรรมชาติที่จริงๆแล้วอ่อนโยนต่อเราแล้วก็อ่อนโยนต่อจิตใจของเราชิ้นงานที่ชอบเป็นพิเศษในนิทรรศการนี้จริงๆเราชอบแทบทุกชิ้นเลยนะเพราะว่ามันบอกความรู้สึกที่แตกต่างกันในแต่ละชิ้นเราชอบความที่แต่ละชิ้นพอมันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันสื่อสารอะไรบางอย่างที่ถ้าหนึ่งชิ้นโดดๆมันอาจจะไม่ได้มีพลังมากขนาดนั้นแต่พอมันอยู่คู่กันพอมันมีที่มาจากหลากหลายที่แต่ว่ากลับมาอยู่คู่กันเนี่ยมันกลับทำให้เราสามารถที่จะสร้างความรู้สึกหรือตีความหมายในรูปแบบต่างๆได้ใน process ของการทำงานของเราเนี่ยจริงๆแล้วเรามีคลังภาพถ่ายมากกว่า10ปีอยู่แล้วในคลังของเราอะนะแล้วก็จริงๆมันเป็นหลายพันรูปหรือหลายหมื่นรูปเลยแหละเราก็จัดระบบตามแต่ละที่ที่เราไปตามเวลาที่เราถ่ายก็เลยเข้าไปค้นหาไม่ยากมากนะแต่ว่าด้วยความที่คอนเซปต์ของงานนี้มันเริ่มมาจากการเป็น silent dialogueเป็นบทสนทนาในความเงียบซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชื่องานนี้ก็มีที่มาจากการที่เรากับนาวินได้คุยกันถึงความสำคัญของธรรมชาติต่อการสร้างงานของเราทั้งสองคนการที่เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยเหมือนมันทำให้เราสะท้อนความคิดแล้วก็ตัวตนของตัวเองมันเหมือนเป็นการจดจ่อกับพื้นที่ทางธรรมชาติมันทำให้เรามีบทสนทนาในหัวของเราที่ช่วยทำให้เราสงบมากขึ้นแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นจากคอนเซปต์นี้ก็เวลาเราหาภาพในคลังภาพของเราเนี่ยก็เลยหาภาพที่เป็นธรรมชาติเป็นหลักโดยเราจะสะท้อนกลับไปกลับมากับนาวินเริ่มแรกเลยเนี่ยนาวินพอมีภาพที่เขาทำเป็น abstract อยู่แล้วบางส่วนเราก็เข้าไปดูงานของนาวินแล้วก็เอากลับมาดูคลังภาพของตัวเองว่าภาพของนาวินเนี่ยมันทำให้เราเห็นมิติของธรรมชาติในรูปแบบไหนบ้างแล้วก็บางทีเนี่ยพอเราเจอภาพบางอย่างที่มันมี texture ที่น่าสนใจหรือว่ามีสีหรือว่ามีรูปแบบที่น่าสนใจมี object ที่น่าสนใจเราก็จะปริ้นแล้วก็เอาไปให้นาวินดูด้วยในบางครั้งเนี่ยภาพเหล่านั้นบางภาพก็กลายเป็นอินสปิเรชันให้นาวินทำภาพแอบสแตรกออกมาแต่ว่านั่นก็ไม่ได้แปลว่าเราจะจับคู่รูปอย่างนั้นโดยตรงเลยก็บางครั้งเวลาการจับคู่งานเนี่ยมันเหมือนเป็นการลองผิดลองถูกประมาณนึงทุกครั้งที่เราพยายามจะจับคู่ภาพเนี่ยเรามักจะเน้นเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ผ่าน Visual Effect ก่อน
ก็คือว่ามันจะต้องมีความสัมพันธ์ในเชิงของกราฟิกหรือว่าในเชิงของ texture อะไรบางอย่างที่มันล้อซึ่งกันและกันแต่ว่าคู่ที่เราจะเลือกออกมาใช้เนี่ยมันมักจะต้องเป็นคู่ที่มีความสัมพันธ์ในเชิงความหมายหรือว่าความสัมพันธ์ในเชิงความรู้สึกบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเป็นนามธรรมแล้วก็จริงๆความเป็นนามธรรมนี้แหละเป็นสิ่งที่เราอยากเน้นในเรื่องของ Silent Dialogue เพราะว่านามธรรมพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถสื่อสารมันออกมาได้มันเป็นใจของ Silent Dialogue หรือว่าบทสนทนาที่อยู่ในท่ามกลางความเงียบนั่นแหละเป็นสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารจริงๆอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญของงานนี้ก็คือเรื่องของ texture คือมันปรากฏทั้งในภาพถ่ายแล้วก็ในรูปสีน้ำของนาวินการเลือกกระดาษมันก็เลยเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เรากับนาวินให้ความสำคัญมากๆซึ่งงานปริ้นรูปถ่ายเนี่ยมันเป็นงานที่มันมีความอุตสาหกรรมประมาณหนึ่งอยู่ละเราไม่สามารถที่จะทดลองกระดาษได้มากเท่าไหร่นักเพราะว่ามันจะต้องเข้ากับหมึกได้มันจะต้องเข้ากับเครื่องปริ้นได้มันมีมิติหลายๆมิติที่มันเกินความสามารถที่เราในฐานะคนถ่ายภาพเนี่ยจะเข้าไปจับต้องได้มากนักเราก็เลยเลือกเน้นกระดาษที่ให้ความรู้สึกขรุขระเพื่อที่จะขับเน้นความสากหรือว่าความด้านของธรรมชาติที่เราจะพบเจอเสมอจริงๆในการทดลองของการทำงานนี้ว่าเราไปค้นหาอะไรแล้วก็ค้นพบอะไรเนี่ยจริงๆเราว่ามันเจ๋งมากเลยนะที่ได้ทำงานกับศิลปินอย่างนาวินที่ใช้มีเดียมคนละอย่างกับเรา process ของการทำงานของเรากับนาวินก็ต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่ว่าเรากับนาวินเนี่ยมีจุดร่วมกันในเชิงปรัชญาแล้วก็ความคิดซึ่งเรารู้สึกว่ามากกว่าศิลปะเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ทำให้เรากับนาวินได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็กระบวนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันของเรากับนาวินเนี่ยมันผ่านทั้งกระบวนการที่เราได้สนทนากันผ่านเสียงแล้วก็ผ่านภาพเนาะแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีการสนทนาผ่านความเงียบของภาพที่มันปรากฏต่อหน้าเราแล้วก็นาวินด้วยวิธีผ่อนคลายความเครียดของเราจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบเดินมากๆเพราะว่ามันทำให้เรามีโอกาสสังเกตอะไรเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นข้างทางแต่ว่าที่ชอบมากที่สุดคงเป็นการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็ถ้าจะผสมกันก็คือเราชอบที่จะเดินเท้าเปล่าให้ได้สัมผัสกับดินกับหญ้ากับทรายน้ำหินพื้นผิวธรรมชาติต่างๆมันเป็นความรู้สึกเหมือนว่าเราได้กลับไปเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอย่างแท้จริงก็ยังจำได้อยู่เลยตอนนั้นได้ไปเดินเขาที่เนปาลแล้วขาลงเขาเราก็ใส่รองเท้าแตะฟองน้ำวิ่งลงเขาชอบมากเลยยังจำได้อยู่เลยว่าตอนนั้นคนที่เดินเขาคนอื่นๆเขาใส่รองเท้าบูทเต็มยศเขาก็มองเราแบบงงๆว่าอันนี้เป็นอะไรวิ่งลงเขาด้วยรองเท้าแตะเปล่าภาพที่ชื่อบาหลีที่ขนาด A2 จริงๆภาพนี้เป็นภาพที่เราชอบมากๆเพราะว่ามันเป็นส่วนเล็กๆของหาดทรายอันหนึ่งจำได้ว่าตอนนั้นทุกคนลงไปที่หาดทรายก็มักจะถ่ายรูปทะเลมักจะถ่ายรูปทรายหรือว่าโขดหินต่างๆแต่ว่าตอนนั้นเราไปเห็นทานน้ำเล็กๆอันหนึ่งที่มันไหลจากตัวเกาะแล้วก็ออกสู่ทะเลรอบๆทานน้ำเล็กๆอันนั้นน่ะมันเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ที่ขึ้นอยู่รายล้อมความชื้นอันนั้นมันน่ารักแล้วก็มันน่าสนใจมากๆเลยว่าแค่เพียงน้ำทานเล็กๆสามารถที่จะสร้างให้เกิดสิ่งมีชีวิตรอบๆนั้นได้แล้วมันเป็นความชุ่มชื้นที่เกิดขึ้นท่ามกลางหาดทรายที่อาจจะดูแห้งแล้วก็ไร้ซึ่งความเขียวขจีบางอย่างนั้นภาพอูเร่ภาพนี้เป็นอีกภาพหนึ่งที่เราชอบมากเพราะว่าตอนที่เราไปเห็นปรากฏการณ์นั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรสำคัญเลยก็คือเรานั่งรถอยู่แล้วก็เหมือนจอดแวะข้างทางเพื่อที่จะถ่ายวิวภูเขาเราก็จำได้ว่าตอนนั้นแอบเหลือบมองไปเห็นข้างทางที่มันเป็นทานน้ำที่แข็งเป็นหิมะแล้วจริงๆสิ่งต่างๆที่เห็นความกระเซ็นความกระจายของน้ำตรงนั้นเนี่ยจริงๆมันเป็นน้ำแข็งไปแล้วนั่นแสดงถึงว่ามันเย็น
อย่างฉับพลันมากๆที่ความแรงของน้ำมันถูกฟรีซระหว่างทางได้เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นกราฟฟิตี้ของธรรมชาติที่มันมีความสนุกแล้วก็ซ่าบางอย่างอยู่ซึ่งเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆเลยสำหรับภาพอนาปูนาโบรโมแล้วก็อูเรที่เป็น A4 ที่เราว่าน่าสนใจมากๆคือสีดำที่เห็นมันไม่ใช่ภาพขาวดำแต่ว่ามันเป็นสีดำของธรรมชาตินั้นๆจะเห็นได้ว่าสีดำของภาพที่อูเรแล้วก็ภาพที่โบรโมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเนื้อดินของชั้นหินใต้โลกที่มันผลักดันขึ้นมาให้อยู่บนภูเขา Rocky Mountain แล้วก็ในอีกภาพหนึ่งของโบรโมเนี่ยก็เป็นดินที่เกิดขึ้นจากการปะทุของภูเขาไฟซึ่งก็มาจากใต้ชั้นโลกเหมือนกันสำหรับที่อานาปูนาเนี่ยก็เป็นความเข้มความดำที่มันเกิดขึ้นจากการที่วันนั้นมันเป็นวันที่เมฆมันหนาแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็มีความหม่นของมันเองอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าถึงแม้ว่าแต่ละรูปแต่ละพื้นที่จะเกิดจากการไปประสบพบเจอในมุมของโลกที่ต่างกันมากๆแต่เหมือนสุดท้ายแล้วมันก็ออกมาจากแกนกลางของโลกซึ่งก็เป็นเนื้อเดียวกันอยู่ดีสำหรับภาพสีภาพจากหมุยเน่2 อันแล้วก็จากชะอำอันนึงความน่าสนใจของชุดนี้ที่เรารู้สึกชอบมากๆก็คือว่าภาพของอันที่เป็นหมุยเน่เนี่ยสีส้มที่เกิดขึ้นในน้ำเนี่ยมันเป็นสีส้มที่เกิดจากสีของทรายซึ่งเราเห็นจากชั้นของทรายต่างๆเนี่ยในภาพที่2ได้แต่ว่าสีของน้ำที่เกิดขึ้นในภาพสุดท้ายภาพชะอำเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากสีของเกลือที่อยู่ในนาเกลือที่ชะอำเราว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นเหมือนความเหมือนในความแตกต่างที่จริงๆแล้วธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมาให้เราได้พบเจอแล้วก็ได้เอามาเปรียบเทียบซึ่งกันและกันข้ามน้ำข้ามทะเลได้